อันเนี้ยจะเป็นปัญหามากในการเผยแพร่พระธรรมไม่ว่าจะในประเทศไทยหรือต่อไปในยุโรปในที่อื่นก็จะเป็นจะปัญหาแบบเดียวกันแต่ละคนเอาความคิดของตัวเองเอามาบังหมดเอามาขวางหมด So that's the big obstacle while teaching people, like because everybody has like fixed views and attaches to those views, clings to those views, and that's like the big obstacle. แต่ละคนก็จะอ้างเหตุผลมีข้ออ้างหมดเลยทุกคนมีแล้วแต่จะอ้างใครมีอะไรก็อ้างสิ่งนั้นเช่นว่ามีหมามีแมวต้องดูแลต้องห่วงอยู่ก็ยังมีเลยไม่ใช่ห่วงแค่คนธรรมดาห่วงไปถึงสัตว์เลี้ยงห่วงไปถึงต้นไม้ห่วงไปถึงที่ดินบ้านช่องห่วงไปถึงอะไรสิ่งต่างๆมากมายหลายอย่างห่วงไปทั่วเลย And everyone has different excuses and justifications because I still have a dog, I have family, I have responsibilities, I can't yet practice or be enlightened or this or that. Yeah. แท้จริงเขาถูกความคิดปรุงแต่งเขาหลอกเขาหมดเลย But in reality it's just their thoughts lie to them. Their thoughts like they get lost in those views, fixed views and reasons and justifications, their opinions. เช่นคิดปรุงแต่งว่าเรายังหนุ่มยังสาวอยู่ยังต้องหากินในทางโลกต้องเจริญในทางโลกยังไม่ต้องรีบปฏิบัติเอาไว้แก่ๆแล้วค่อยมาทำความเข้าใจในเรื่องสัจธรรมเพราะแก่แล้วก็ตายพอดีไม่มีแรง Or they have like excuses right now I'm still young let's enjoy life first and this letting go of desires business like let's save that for when I'm older and yeah so every person has their own excuses or justifications why they not let go of their desires and study about reality and return to the original mind เอาความคิดความแต่งเป็นเงื่อนไขต่างๆมาบังพระธรรมที่หลวงตาสอนไว้ก็ยังต้องสอนก็ยังทำไมยังสอนอยู่ก็เพราะว่าเพื่อถ่ายทอดพระสัทธรรมคำสอนที่พระเจ้าตรัสรู้อะไรเนี่ยว่าพระเจ้าตรัสรู้อะไรเอาทิ้งไว้ในโลกนี้เพราะเดี๋ยวหลวงตาก็จะต้องดับกลับคืนสู่ธรรมชาติแล้ว So even Longta knows this that everyone has its reasons and this is like blocking them he still is teaching because he wants to pass on that knowledge will get recorded and it may be of benefit for someone now or in the future because like his time is also limited one day he also has to die that's certain and so that's why he continues teaching even though he knows most people have excuses to put it into practice, to use those teachings. เป็นการให้เปล่าไม่หวังสิ่งตอบแทนเป็นเมตตาอัปปมัญญาที่ออกจากใจ So he is giving those teachings without expecting anything in return, like with open hands and not holding anything, any knowledge back, like he's fully giving everything what he has, his body and mind, like his remaining life. เหมือนน้ำฝนที่ตกมาจากฟ้าไม่เลือกที่รักมักที่ชังใครจะได้ดื่มกินไปได้ประโยชน์จากน้ำฝนนั้นก็เป็นเรื่องของเขาไม่เกี่ยวกับฝน It's like rain is not choosy. Rain rains on everything without discrimination. It not chooses I rain on you and not on you. So whoever can benefit from it may benefit from it, and it's not like I teach you and I don't teach you, and there's no discrimination.
เมื่อผู้ให้เหมือนฝนที่หลั่งมาจากฟ้าไม่หวังสิ่งตอบแทนใจของผู้ให้ก็จะเป็นมีความสงบสุขก่อนเป็นอันดับแรกก่อนคนอื่นที่เป็นผู้รับ And the first benefit, if you give without expecting anything in return, your mind will be at peace. That's the first benefit. Giving without expectations. หวังว่าเมื่อท่านทั้งหลายได้รับพระสัทธรรมเหมือนน้ำฝนที่ตกมาจากฟ้าแล้วท่านก็จะมีประโยชน์แต่ผู้อื่นต่อไป And there may be a little expectation if you receive that water, that Dhamma, and then you can be of benefit also for others in the future. So it will be for your benefit and then for future generations. But he's not expecting anything for himself, like no self-interest, just like for the benefit of the listeners and future generations. เอาใหม่ครับให้เขาพูดออกมาจากใจอยากพูดเลยพูดจากใจแท้ๆ It's like the pure giving. So what you told me, don't have any expectation for getting anything back because you just give from your heart. ครับเขาก็บอกว่าอันนี้คือการให้ที่บริสุทธิ์แล้วก็ให้ต่อไม่ได้หวังอะไรตอบแทนอะไรก็เป็นความให้ที่บริสุทธิ์สาธุสาธุหวังว่าเขาจะเป็นผู้ให้พระสัทธรรมแก่ผู้อื่นต่อไปอยากเป็นผู้ที่ประเสริฐให้เป็นเรียกว่าเป็นผู้ประเสริฐให้ธรรมให้สิ่งประเสริฐสูงสุดแล้วนั่นคือให้ปัญญาสูงสุดในคนได้พ้นทุกข์ So he hopes you will be also someone like Luangta who can give without any strings attached, without any expectations, without any self benefit or interests, and help the people to be wiser, to be more calm, more at peace, to make this planet more peaceful. And so he hopes that you will be also someone like that in the future. มีคำภาษาบาลีว่าสัพพะทานังธรรมะทานังชินาติการให้ธรรมะเป็นทานเหนือกว่าการให้ทานใดๆทั้งปวง And there is a proverb in Pali, like in the Pali language, like from ancient India, which says giving Dhamma is like the highest gift, or there's no what was it like giving Dhamma is the highest gift. That's one way to translate it. การให้ธรรมะเป็นทานเหนือกว่าการให้ทานใดๆทั้งปวง And there's this like the highest gift. There's no other gift which is higher than giving Dhamma, like which gives more benefits than giving knowledge, like the knowledge about the reality, about nature, how nature works. That's like the most precious gift you can give. Of all gifts, the most precious gift of all gifts. ก็คือการให้ปัญญาคนให้แก่ปัญญาแก่สรรพสัตว์ทั้งหลายให้เขารู้แจ้งในสัจธรรมความจริงถึงธรรมที่ไม่เกิดไม่ตายแล้วก็พ้นทุกข์ไปนั่นแหละคือการให้ธรรมะเป็นทานจึงประเสริฐที่สุดแล้วไม่มีสิ่งใดที่เหนือกว่านี้แล้ว Yeah, the most precious gift is like to give knowledge, to give wisdom to others, so that they awaken to ultimate reality and end suffering here and now. มีอะไรไหมเขาอยากจะพูดจากใจ Do you have anything to share? You want to? I only want to say
if you give knowledge, in the end there is only knowledge. So that's why it's the best gift. And at the end there is nothing but only knowledge. So that's why knowledge is the best gift. Sorry, I don't get that. ว่าไงหมอว่าไงไม่ก็ได้หมอเข้าใจแล้วก็หมอพูดไปเลยเขาบอกว่าเพราะว่าการให้ที่ดีที่สุดคือการให้ความรู้เพราะสุดท้ายแล้วมันไม่เหลืออะไรนั่นแหละถูกต้องแล้วเพราะความจริงอันสูงสุดหรือทำสุดท้ายก็คือทำไม่เหลืออะไรเลยที่ยึดบ้านถือบ้านได้บอกเขาบอกสิหมอแปลบอกว่าถูกแล้วสุดท้ายทำไม่ทำได้เลยที่เหลือยึด That you say is already right. That is and in the end of everything or anything is nothing. So giving the knowledge is the best thing that of the givings beyond every givings. มีพระสาวกได้กราบทูลถามพระพุทธเจ้าว่าธรรมที่พระพุทธเจ้าสอนเนี่ยมีมากมายเหลือเกินจะสรุปให้สั้นๆได้ไหมพุทธเจ้าบอกว่าได้ถ้าสรุปให้สั้นที่สุดก็คือสัพเพธัมมานาลังอภินิเวสายะทำทั้งมวลที่สุดแล้วไม่เหลืออะไรยึดมั่นถือมั่นไม่เหลือผู้ยึดมั่นถือมั่นจบที่ความไม่มีสิ่งใดยึดมั่นถือมั่นได้ไม่มีผู้ยึดมั่นถือมั่นSomeone ever asked the Buddha if he could summarize all his multi-teachings, like he has so many teachings. And he said, yes, he can summarize it. And the summary is, don't hold on to anything or don't attach to anything. That's the summary of all his teachings, or the core, the heart of all his teachings. Don't hold on to anything, don't attach to anything. หรือทุกชีวิตมาจากความไม่มีแล้วก็สุดท้ายก็กลับคืนไปสู่ความไม่มีดังเดิม Or any being comes from nothing and returns to nothing. การเผยแพร่ของเตโอจากใจก่อนที่จะมาที่นี่หลังจากฟังธรรมหลวงตาแล้วคิดว่ากลับไปเผยแพร่พระสัทธรรมออกจากใจแท้ใจบริสุทธิ์ที่เป็นธรรมที่ไม่เกิดไม่ตายจะเปลี่ยนไป What do you think, like before you came here, you're teaching in Holland, and now after listening here for a day, do you think your teaching will change when you return to Holland? Like, do you think there will be some changes, like after listening to this yesterday evening and today? Of course, I have to change because the desire cannot stay. So the desire of teaching or pleasing or anything not much material, because this is easy to let it go, but also let go the goal of teaching. So just teach, and that's it. So เขาก็บอกว่าครับก็ที่เขาก็ได้เรียนรู้คือว่าเขาจะต้องละความหวังที่จะในการสอนของเขาพูดมาเขาก็สมัยก่อนมีความหวังเขาก็จะต้องละแต่ความหวังกับแค่สอนโดยไม่ได้หวังอะไรอันนั้นก็ละแต่ความอยากละแต่ความหวังละความยึดมั่นถือมั่นข้างนอกก็อันนี้เป็นเขาก็บอกว่าเรื่องในอยู่แล้วแต่ก็เขาก็ยังสังเกตเคยมีความหวังในการสอนที่จะได้หวังเขาจะได้พัฒนาดีขึ้นอันนี้อันนั้นอันนู้นอันนั้นก็น่าจะอันนี้ก็เปลี่ยนไปก็ให้เขาจงทำใจท
ที่สอนเนี่ยถ่ายทอดพระธรรมอันบริสุทธิ์ผ่านใจหรือพระทัยอันบริสุทธิ์พระเจ้าปัจเจกพุทธเจ้าพระอรหันตสงฆ์สาวกทุกพระองค์จากพ่อแม่ครูอาจารย์จากหลวงตามาอย่างใจบริสุทธิ์ของเขาผ่านออกไปให้แก่ดวงจิตวิญญาณทุกดวงไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือไม่ใช่มนุษย์เทพเทวดาอินทร์พรหมยมยักษ์นาคมนุษย์คนทานสรรพสัตว์ในทุกอนันตจักรวาลปรารถนาให้เขาพ้นทุกข์ให้เกิดปัญญาสูงสุดให้ดับอวิชชาคือความไม่รู้ดับวิชชาทิฏฐิความหลงผิดให้เป็นสัมมาทิฏฐิให้พ้นทุกข์ให้หมดสิ้นให้พ้นทุกข์กันให้พ้นทุกข์พ้นทุกข์ให้เป็นความปรารถนาจากใจเหมือนฝนที่หลั่งออกจากฟ้าเหมือนฝนที่ตกมาจากฟ้าฝนนั้นเนี่ยไม่ได้ปรารถนาหรือมีความอยากว่าฝนตกมาแล้วทุกคนจงจะได้ดื่มกินสมปรารถนาแต่ฝนตกมาแล้วก็ตกด้วยความบริสุทธิ์แล้วทุกคนเขาก็ได้ดื่มกินของเขาเองไม่ว่าสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งมนุษย์และไม่ใช่มนุษย์ก็ได้ดื่มกินได้ประโยชน์แม้แต่พืชก็ได้ประโยชน์ไปของเขาเองไม่ใช่เป็นเขาได้ประโยชน์เพราะความอยากของเราจงทำใจเหมือนฝนตกจากฟ้าเป็นการให้เปล่าให้แบบวันเวทางเดียวhe suggests you to connect with nature and let nature pass through your nature and teach from that original mind and without any expectations without any strings attached out of loving kindness and just like giving without wanting anything in return and like just let it pass through you and remember you're like part of this nature it's not you and teach through that yes I did it already when I was here last time but then when I came back to Holland it was more like my desire to help people I didn't recognize my desire myself so that's what I want to change so teaching without desire just like I did before just feel the nature and feel the flow to them ก็อันนี้เป็นสิ่งที่เขาก็สังเกตว่าครั้งที่แล้วหลังจากที่เขากับที่ประเทศของเขาก็สามารถสอนจากธรรมชาติได้แต่ก็อีกสักพักก็เปลี่ยนให้สอนจากเขาจากความอยากจากความหวังอันนั้นก็เขาก็อยากจะเปลี่ยนอันนั้นพูดถึงว่าสอนจากธรรมชาติไม่ใช่สอนจากตัวเองสาธุสาธุ Yeah that's very well พวกเรามีอะไรไหมรถมีอะไรไหมอยากจะช่วยแชร์ความเห็นก็รู้สึกได้ไหมเอาไหมเพราะว่าเดี๋ยวเขาก็จะไปมีประโยชน์มากเนี่ยหลวงตาพระอาจารย์มาร์คเป็นชาวเยอรมันเตโอเป็นชาวเนเธอร์แลนด์อย่างครูบาบุญธรรมท่านก็อยู่หาดใหญ่สงขลาหลวงตาสอนพวกท่านทั้งหลายถ่ายทอดพระธรรมอันบริสุทธิ์ที่พระเจ้าตรัสรู้มาให้แก่พวกท่านไม่ได้หวังสิ่งอะไรตอบแทนจากพวกท่านไม่ได้หวังให้พวกท่านมาตอบแทนหลวงตาเป็นการถ่ายทอดออกจากใจอันบริสุทธิ์เพื่อให้ท่านไปถ่ายทอดพระธรรมต่อที่ประเทศเยอรมันที่ประเทศเนเธอร์แลนด์หรือฮอลแลนด์แล้วก็ที่หาดใหญ่ที่สงขลาส่งกลับภูมิลำเนาเดิมไปกลับภูมิลำเนาเดิมแล้วก็เมื่อท่านกลับไปภูมิลำเนาเดิมท่านพูดภาษาเดิมกับภูมิลำเนาเดิมพูดออกมาจากใจที่บริสุทธิ์มันจะง่ายกว่าแปลผ่านล่ามเพราะแปลผ่านล่ามบางทีก็แปลผิดมันไม่ตรงกับผู้ที่ต้องการสื่อความหมายแต่ถ้าท่านสื่อความหมายออกจากใจที่บริสุทธิ์โดยตรงเลยไม่ต้องผ่านล่ามมันจะง่ายโดยการถ่ายทอดพระธรรมแท้ออกจากใจบริสุทธิ์โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนมันง่ายกว่าต้องแปลอีกท่อนSo Luangta is teaching you and me and also Luangta Buntham here
that we may go back to our countries and teach from that pure mind, from pure nature. And because sometimes when it has to pass a translator, certain things get lost in translation and get mistranslated, or just get lost because it's difficult to translate. And so it's much easier or better if one can directly teach from the pure mind in one's mother language, like without having to go through a translator. So it's like the direct teaching from the pure mind to others. So that's a much more pure teaching without anything getting lost. Yeah. So he hopes that that kind of teaching will go all over the world. Yeah. Okay. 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 พวกเรามีอะไรไหมพูดมาตั้งแต่เมื่อวานเช้านี้น่าจะได้ประโยชน์น่าจะได้ประโยชน์โดยเฉพาะวันนี้ก็ละเอียดมากๆละเอียดขึ้นไปถึงที่สุดซึ่งถามวันนี้หลวงตาก็นำไปพิจารณาตั้งแต่เมื่อคืนแต่ยากคือจะสอนยังไงให้เข้าใจเข้าถึงธรรมชาติเดิมแท้ที่ไม่ปรุงแต่งไอ้ตัวนี้ยากที่สุดยิ่งพูดยิ่งปรุงแต่งยิ่งอธิบายยิ่งปรุงแต่งจะบอกให้เขาเข้าถึงธรรมชาติไม่ปรุงแต่งแต่พอเรายิ่งอธิบายเขายิ่งปรุงแต่งเพราะว่าเราต้องปรุงแต่งอธิบายแต่ขั้นเอาใจที่ไม่ปรุงแต่งไปพูดกันก็พูดไม่ได้เพราะมันต่างคนต่างไม่ใจแท้แต่ละคนมันไม่ปรุงแต่งแต่ก็ต้องอาศัยความปรุงแต่งความจริงได้พิจารณาธรรมนี้ตั้งแต่เมื่อคืนและเมื่อเช้าที่นั่งสมาธิต่อหน้าโต๊ะหมู่บูชาที่กุฏิก็ได้พิจารณาธรรมนี้แต่จะพูดธรรมนั้นให้เขาเข้าถึงธรรมชาติที่สิ้นความปรุงแต่งที่เขาติดยึดด้วยสังขารปรุงแต่งให้เข้าถึงธรรมชาติที่ไม่ปรุงแต่งได้อย่างไรอันนี้ยากที่สุดเพราะเรายิ่งพูดมันยิ่งกลายเป็นปรุงแต่งแต่ยิ่งไม่พูดกันก็ยิ่งไม่รู้เรื่องแต่ยิ่งพูดกันก็ยิ่งพากันปรุงแต่งมันจะทำยังไงให้พูดแล้วให้สิ้นความปรุงแต่งนี่ที่ยากที่สุดคือพูดด้วยอธิบายด้วยแต่พูดด้วยอธิบายด้วยให้สิ้นความปรุงแต่งยากมากๆเลยเพราะว่าก็เราก็พูดอยู่ปรุงแต่งพูดอยู่แต่จะบอกให้เขาว่าสิ้นความปรุงแต่งแต่เราก็พูดปรุงแต่งให้เขาเข้าใจเขาก็ทำความเข้าใจมันก็เลยกลายเป็นปรุงแต่งเนี่ยมันเลยยากแต่ไม่นึกว่าวันนี้มันจะประสบสำเร็จได้โดยที่เข้าถึงธรรมชาติที่ไม่ปรุงแต่งต่างคนต่างเข้าใจได้ก็นับว่าประสบผลสำเร็จไม่ใช่เป็นเพราะว่าหลวงตาคนเดียวเป็นเพราะด้วยอำนาจว่าเมตตามีสุนมาจากพระพุทธคุณธรรมคุณพระสังฆคุณพุทธานุภาเวนะธรรมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะพุทธบารมีธรรมบารมีสังฆบารมีบุญบารมีของหลวงตาและของทุกท่านทั้งหมดเนี่ยด้วยสติสมาธิปัญญาศรัทธาความเพียรมีหิริตปะลายแก่ใจเกรงกลัวต่อบาปมีขันติอดทนอดกลั้นข่มใจและงับใจไม่ให้ไหลไปตามกิเลสเนี่ยมารวมกันมันจะเกิดเป็นความรู้แจ้งขึ้นในใจของพวกท่านได้ So since yesterday evening he was reflecting on how to teach you, and because he could clearly see where you are stuck or in which kind of phenomena you still get lost or what you're holding on. But he saw the dilemma, but how to teach you. The more he teaches, the more he explains, you think along and you're stuck also in thinking. Like he wants to teach you to the point to go beyond thinking, to go beyond formations, to go beyond like the sankharas. But the more he explains, you follow those sankharas and are exactly stuck in that which he wants to lead you beyond. So he saw like that, how to do that. And then when this morning, when he was sitting like in his kuti in front of his how you call that, Buddha Rupa, his Buddha image, like his meditation place, and he was again contemplating on what he should best teach, what could he do, how to do it.
Did there something special in us? No. No, I forgot what he said. I think I already said it. So he was thinking about it, and he saw it's very difficult. But through like the help of the universe or pure nature and the merits and skills of him and nature and all the people here, it was successful. He feels it was successful. Like he feels that you could understand or could make contact to that point which is beyond formations, like the underlying consciousness or the nothingness. Maybe something everyone has. Yeah. เดี๋ยวถึงเวลา I told him that you said that if the last night ไม่ถือเล่มไหนเล่มนี้เหรอ เล่มนี้ I told หลวงตา that you said that if last night หลวงตา show and explain this book to you you already understand this is the book Nibbana book you already understand if he showed you last night but หลวงตา said that it's not the time it's not the time of last night but it's time of today เวลาใดที่รู้ธรรมเห็นธรรมก็เวลานั้นแหละเป็นธรรม So whenever it's time to understand, that's the time to understand. Like the time for the Dhamma. เมื่อคืนยังไม่ถึงเวลาเป็นธรรมแต่ตอนนี้ถึงเวลาเป็นธรรม So yesterday was not yet the time to understand nature, but today was the time, like to understand. ก็ถือว่าเวลาที่เป็นธรรมเนี่ยโชคดี โชคดีที่สุดแล้ว So that's the most lucky event, like to understand nature. That you can call that very lucky, like once you understand it. เวลาที่ใจเป็นธรรมโชคดีที่สุดคือเป็นเวลาเดียวกับใจพระพุทธเจ้าใจพระธรรมใจพระอริยสงฆ์ใจพระอรหันต์ใจเดียวกันทั้งหมดไม่ได้แบ่งแยกใจใครใจมันอันใจเนี้ยไม่มีตัวตนไม่มีรูปร่างไม่มีการเกิดดับไม่มีอะไรปรากฏมันจึงเหมือนกันหมดไม่แบ่งแยกใจใครใจมันเป็นหนึ่งเดียวกันเรียกว่าจิตหนึ่งหรือพุทธะหรือเอโกธัมโมSo once your mind understands the Dhamma, like your mind becomes one with all pure minds, and that there's no difference between the mind of the Buddha or the mind of an enlightened being, or it becomes like all the same because it is of the same nature. Like becomes one with everything.Because actually that mind is in everyone. Just some know it, some not. คำว่าจิตหนึ่งหรือพุทธะหรือจิตเดียวกันหมดไม่แบ่งแยกว่าเป็นจิตใครจิตมันเป็นจิตบริสุทธิ์เป็นธรรมชาติบริสุทธิ์เดียวกันไม่มีการเวลาไม่มีสถานที่เมื่อท่านไปอยู่ที่ไหนเดินทางกลับประเทศของท่านท่านก็เป็นจิตหนึ่งเดียวกับพุทธเจ้าปฏิเจกเจ้าพระหลังกับหลวงตาได้เพื่อศรัทธาถึงกัน So once you return home, you can remember that your pure mind is the same pure mind as the Buddha, as Luangta's, and it doesn't depend on your location and on time. You can't pinpoint the pure mind. It's not constricted to time and space. So, and you can connect to them through
your faith and trust and understanding anytime wherever you are พระพุทธเจ้าก็ศรัทธาใจบริสุทธิ์ของพระองค์เพราะว่านั่นแหละคือธรรมที่ไม่เกิดไม่ตายหรือเรียกว่านิพพานพระอริยสงฆ์สาวกพระปัจเจกพุทธเจ้าพระอริยสงฆ์สาวกก็ศรัทธาใจบริสุทธิ์ของท่านเป็นธรรมที่ไม่เกิดไม่ตายไม่แตกไม่ดับเป็นอมตะต่างคนต่างศรัทธาใจของตัวเองที่เป็นธรรมชาติเดียวกันคือธรรมที่ไม่มีอะไรปรากฏไม่เกิดไม่ตายดังนั้นความศรัทธาจึงเป็นศรัทธาสิ่งเดียวกันศรัทธาเดียวกัน From that understanding about ultimate reality, that's like what you share with any enlightened being, with the Buddha or any enlightened being. It's the same understanding and the same trust, like understanding from your own experience.And that's what you share with the Buddha and any kind of enlightened person. That kind of understanding and trust that it's like this. ดังนั้นเนี่ยใจเดิมแท้ของพวกเราทั้งหมดเนี่ยซึ่งเรียกว่าใจบริสุทธิ์หรือจิตบริสุทธิ์หรือธาตุรู้บริสุทธิ์เนี่ยมันก็คือพระพุทธเจ้าอยู่ที่ใจพระธรรมก็อยู่ที่ใจพระปัจเจกพุทธเจ้าก็อยู่ที่ใจพระอริยสงฆ์สาวกก็อยู่ที่ใจพระนิพพานก็อยู่ที่ใจเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อศรัทธาใจของเจ้าของมันก็ศรัทธาพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์พระนิพพานไปด้วยแต่พวกเราทั้งหลายส่วนใหญ่ไปศรัทธาอย่างอื่นที่ไม่ใช่ใจของตัวเองเลยห่างไกลจากพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ออกไปเรื่อยๆจึงอยู่มีความเป็นอยู่ได้ความทุกข์ไม่ใช่พ้นจากทุกข์คือธรรมที่ไม่เกิดไม่ตายเท่านั้นเนี่ยเอโกธัมโมหนึ่งเดียวที่พ้นจากทุกข์ได้ So whenever you awaken to reality and trust in that reality, see that reality, understand that reality, you know it's the same reality as of the Buddha and any kind of enlightened being, and you take refuge in that reality. You take refuge in the Buddha Dhamma Sangha, and you stop taking refuge in any kind of other things, because you take your refuge or your foundation is like nature, like understanding of nature, and that comes from your own nature, from your own pure mind, so to say, own. โอเคไหมชัดเจนไหมอะไรนะชัดเจนว่าไงภาษาอังกฤษ Are you clear? Yeah, I'm clear. The pure mind is without desire. It's only the flow from the energy, from the nature. So the flow is without desire. It's only pure nature flowing. เขาบอกว่าจิตที่บริสุทธิ์เป็นแค่เคลื่อนใช่ไหมเคลื่อน flow เป็นการเคลื่อนไหวที่บริสุทธิ์ที่ไม่มีความอยากที่ปราศจากต่อความอยากแต่ฟังเหมือนไม่ใช่เหมือนจิตใจบริสุทธิ์เป็นเหมือนสังขารที่บริสุทธิ์ฟังเหมือนอันนี้พูดสิMaybe I don't explain right, but it's it's the pure mind is without myself, and myself is the how do you call that, the desire, if you have desire, there's a myself, there's the page in the book, so the pure mind is for me it's only nature, so
but it feels for me like a flow of energy, and that's all. เขาบอกว่าจิตที่บริสุทธิ์คือว่าเป็นจิตที่ไม่มีตัวตนอันนั้นก็ต่อความรู้สึกของเขาเป็นเหมือนเป็นพลังงานที่โฟลว์ที่ไม่มีขัดไม่มีค้างไม่มีอะไรก็มันแค่มันเกิดขึ้นดับไปก็ผ่านไปไม่ถูกต้องแล้วอันนั้นเป็นเรียกว่าสังขารปรุงแต่งออกมาจากวิมุตติเป็นความบริสุทธิ์มันมีสังขารปรุงแต่งออกมาจากสมมุติคือออกมาจากตัวตนมันเป็นกิเลสตัณหาและความทุกข์กับสังขารที่ปรุงแต่งออกมาจากวิมุตติคือเป็นปรุงแต่งออกมาจากความไม่มีตัวตนไม่มีอะไรเลยคือผ่านออกมาผ่านแล้วผ่านเลยจบแล้วก็จบเลย Yes, that's true. Like there are two kinds of thoughts or two kinds of formations. One kind of thought comes from perspective of a self, and all other thoughts come just from the pure mind. They arise out of nothing and disappear into nothing. So yeah, that if you feel like that everything is like just flowing without a self, yeah, that means like thoughts and any kind of things which appear and disappear, they appear and disappear within the pure mind, not like within the self. There's no attachment or identification with it. ครับคือตรงที่หลวงตาพูดตอนที่เนี่ยที่พูดกันตรงเนี้ยสำคัญที่สุดเลยสำคัญที่สุดเพราะว่าผู้ปฏิบัติธรรม90%จะเข้าใจผิดไม่เข้าใจเรื่องสังขารความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ปรุงแต่งออกมาจากอัตตาตัวตนออกมาจากสมมุติมันก็เลยเป็นกิเลสตัณหาและความทุกข์เป็นอวิชชาตัณหาอุปาทานเรื่อยไปแล้วมันมีสังขารที่ปรุงแต่งออกมาจากใจที่บริสุทธิ์คือวิมุตติคือธรรมชาติที่ไม่มีอะไรปรากฏแต่ปรุงออกมาจากธรรมชาติที่ไม่มีตัวตนปรุงแล้วก็ผ่านไปเลยจบเลยไม่ติดไม่ค้างไม่มีตัวตนของผู้ปรุงแต่งสังขารออกมาแล้วก็ไม่มีตัวตนไปเสวยความปรุงแต่งคือไม่มีตัวตนเนี่ยเป็นผู้ปรุงแต่งสังขารออกมาแล้วปรุงแต่งมาแล้วก็ไม่มีตัวตนไปแสวงหาผลประโยชน์จากความปรุงแต่งคือปรุงแต่งออกมาแล้วก็ผ่านเลยจบเลยผ่านเลยจบเลยเรียกว่าเป็นสังขารที่ปรุงแต่งออกมาจากวิมุตติออกมาจากใจบริสุทธิ์กับสังขารที่ปรุงออกมาจากสมมุติคือปรุงมาจากอวิชชาอัตตาตัวตนเป็นตัวเราเนี่ยแล้วก็จะเป็นกิเลสตัณหาและความทุกข์เรื่อยไปเพราะมีตัวเราไปแสวงหาผลประโยชน์ตอนนี้ผู้ปฏิบัติเกือบ 100% เมื่อไม่เข้าใจตรงนี้เวลาปฏิบัติพยายามไปไล่ดับสังขารให้มันนิ่งๆเฉยๆว่างๆไม่รับรู้อะไรแล้วเข้าใจว่าอันนั้นเนี่ยมันไม่มีสังขารปรุงแต่งเหลือแต่ใจบริสุทธิ์อันนี้เนี่ยมันเป็นความเข้าใจผิดมหันต์เพราะว่าแม้แต่ถึงซึ่งใจบริสุทธิ์แล้วหรือธรรมชาติเดิมแท้ที่เป็นความบริสุทธิ์แล้วยังมีสังขารอยู่แต่เป็นสังขารออกมาจากความบริสุทธิ์ไม่มีตัวตนของผู้ปรุงสังขารออกมาและไม่มีผู้ไปแสวงหาไม่มีตัวตนไปเสวยผลประโยชน์จากสังขารเรียกว่าเป็นสังขารที่ปรุงแต่งออกมาจากความบริสุทธิ์คือเป็นวันเวเหมือนให้เปล่าเป็นผู้เผยแพร่พระสัทธรรมให้เปล่าแบบวันเวไม่มีผลประโยชน์ใดๆเป็นเมตตาอัปปมัญญานี่คือปรุงออกมาจากความบริสุทธิ์กับปรุงออกมาจากผู้มีแสวงหาผลประโยชน์คือตัวตนไปแสวงหาผลประโยชน์มีส่วนได้เสียแล้วก็ไปหวังผลประโยชน์จากการปรุงแต่งคือการปฏิบัติธรรมการคิดการปรุงแต่งโดยมีตัวเราเป็นผู้ไปปฏิบัติธรรมแล้วก็หวังคาดหมายว่าตัวเราจะบรรลุนิพพานอันเนี้ยมันออกมาจากความไม่บริสุทธิ์เป็นออกมาจากอัตตาตัวตนแต่เขากลับไปเข้าใจผิดคือทำให้มันมีสังขารปรุงแต่งแล้วเข้าไปอยู่ในความว่างในความรู้สึกว่างๆเป็นโรคไปกลายเป็นโรคซื่อบื้อโรคดาวน์ซินโดรมโรคออทิสติกไปSo I said almost 100% of all practitioners can't differentiate or don't know the difference between thoughts which come from a self or with self-interest and thoughts which just arise from the pure mind and disappear in the pure mind, just like pass by, arise and pass, arise and pass. So most people get stuck or attached to thoughts and
they have aims and goals and expectations, and they practice with a self, from a self, for a self. And that's usually the case with almost all practitioners. They don't know like thoughts which not come from a self. Like even for someone who knows the pure mind and is one with nature, thoughts don't stop. But the difference is those thoughts, they don't come from a self, and then those thoughts have no self-interest. They are not like defiled, but thoughts still arise and pass, until you die. And that's mostly like a point which most practitioners don't know or can't separate or have no experience yet of, because they have not yet experienced thoughts which come out of the pure mind. And he said much more details, but I'm getting really tired. Like I feel it gets harder and harder to remember. Like my energy is going down. พลังหมดที่จะใส่สมอง เอวาก็มีด้วยประการละเช่นนี้